ข่าวที่นาเหมเพื่อนบ้านของผม ซึ่งแกได้อพยพโยกย้ายเข้าป่าลึกไปเมื่อปีที่แล้ว และแกได้กลับออกมาเมื่อหลายวันก่อน พร้อมกับได้บอกกับใครต่อใครว่ากลางดงลึกที่แกและเพื่อนอีกคน ก็คือบ่าวแก้วและครอบครัวได้เข้าไปหักร้างถางพงนั้นดินที่นั่นมันช่างอุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกิน แม้ว่าที่ตั้งของมันจะอยู่ลึกเข้าไปและก็สูงชันไปสักหน่อยแต่ว่าบรรยากาศโดยรอบนั้นมันเหมาะที่จะทำมาหากินเหลือเกินผมเองก็ได้เจอกับน้าเหมเมื่อเดือนก่อนตอนที่แกกลับออกมาเพื่อที่ว่าจะขายของป่าประเภทน้ำผึ้งและสมุนไพรรวมทั้งหวายโดยแกออกมากับเกวียนคู่ชีพของแกและก็จะซื้อพวกเสบียงกลางกลับเข้าไปด้วยน้าเหมยังชวนผมและเพื่อนบ้านคนอื่นๆให้ตามเข้าไปบุกเบิกไปอยู่ด้วยกันแกเล่าให้ฟังว่าที่ชายโดงนอกขนำที่แกอยู่นั้นแกได้บุกเบิกออกไปเรื่อยๆและตอนนี้ก็ได้ทำไร่ข้าวไว้กินเองและก็ปลูกข้าวโพดไว้เต็มลูกเขาเลยทีเดียวแกเล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างมีความสุขแกว่าพอเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วแกก็จะออกมาอีกทีที่หมู่บ้านเพื่อที่ว่าจะหาซื้อพวกเสบียงและก็ต้นกล้ากาแฟพันธุ์ดีแกว่าจะเอาไปปลูกเพิ่มเติมกับของเก่าเอาให้เต็มไหล่เขาเลยทีเดียวผมซึ่งนั่งฟังแกพูดในร้านกาแฟประจำหมู่บ้านพร้อมด้วยเพื่อนๆอีกหลายคนฟังแกพูดแล้วก็หลับตามองเห็นภาพไร่กาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่ออกดอกขาวโพลนไปทั้งไหล่เขาเมื่อมันเติบโตขึ้นมาโอ้มันช่างเป็นภาพที่งดงามและมีความสุขจริงๆจนอดที่จะเคลือบเคลิ้มเสียไม่ได้และพวกเราชาวบ้านแห่งหมู่บ้านดงลึกซึ่งเป็นหมู่บ้านเดิมของน้าเหมต่างก็รอคอยให้แกกลับออกมาอีกสักครั้งหลังจากที่เมื่อครั้งล่าสุดถ้านับถึงตอนนี้บัดนี้มันก็ผ่านไปเกือบ6 เดือนแล้วที่แกไม่ออกมาอีกเลยทำไมเที่ยวนี้น้าเหมไม่เห็นออกมาเลยนะนี่ผมก็รอแกอยู่นะกะว่าจะตามแกเข้าไปดูที่ใหม่ด้วยตามที่แกเคยชวนหลวงแดงพูดออกมาลอยๆตอนที่พวกเรานั่งกินน้ำชากันอยู่ที่ร้านกาแฟประจำหมู่บ้านดงลึกของโกจ่ายที่มีอยู่เพียงร้านเดียวผมก็เลยพูดว่าก่อนนั่นนะสินี่ข้าก็รอแกอยู่เหมือนกันนี่ยางก็กำลังผลัดใบพอดีไม่มีอะไรทำกะว่าจะตามแกเข้าไปด้วยเหมือนเองนั่นแหละนี่ก็ป้าเข้าไป6 เดือนแล้วสินะมันชักยังไงอยู่นะข้าว่านั่นนะสิพี่เชิดหรือว่าแกมัวแต่บุกเบิกที่ใหม่ๆเพิ่มเติมกับบ่าวแก้วก็เลยไม่ว่างออกมาสักทีเพราะเห็นแกบอกว่าข้าวไร่แกก็ปลูกไว้เยอะเลยไม่มีปัญหาเรื่องข้าวที่จะกินนะแล้วพวกสัตว์ก็ชุมยืนชี้นิ้วเอาเลยว่าจะกินอะไรก็เลยอาจจะยังไม่ออกมานะก็มันก็น่าจะใช่อย่างที่หลวงแดงพูดนะหรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะลุงทองพรานผู้เจนไพรของหมู่บ้านเอ่ยขึ้นมาบ้างหลังจากที่นั่งฟังอยู่เงียบๆเอาอย่างนี้ไหมล่ะตอนนี้นะพวกเราก็ว่างๆกันอยู่ยางก็ตัดไม่ได้มันกำลังจะผลัดใบพวกเรามีใครอยากเข้าไปเยี่ยมบ่าวเหมบ้างล่ะจะได้นัดกันไปเลยทีเดียวนะลุงทองถามขึ้นผมไปด้วยลุงผมไปด้วยบ่าววีที่นั่งอยู่อีกโต๊ะตะโกนบอกออกมาและลุงทองรออยู่สักพักเมื่อไม่เห็นมีใครไปอีกแล้วแกจึงพูดว่าตกลงที่จะไปก็มีข้าเชิดหลวงแดงแล้วก็บ่าววี4 คนก็กำลังดีเลยนะกล่าวว่าจะไปดูทำเรียนนั่นแหละเพื่อว่าได้อพยพตามเข้าไปอยู่ด้วยอยู่ที่นี่นะอะไรมันก็ดีเสียแต่ว่าปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามเอาซะเลยมีแต่ยางอย่างเดียวที่พอปลูกได้อย่างอื่นตอนนี้น่ะไม่ค่อยไหวแล้วล่ะก็ดินนะสิดินมันแข็งไปหมดฝนฟ้าก็ไม่ค่อยตกลุงทองจารนัยและผมก็เห็นด้วยกับแก
ผมเองก็อยากไปบุกเบิกที่ทางใหม่ๆบ้างเพราะว่าอยู่ที่หมู่บ้านนี่มันอัตคัดไม่มีอะไรเป็นหลักประกันจะไปรอตัดยางอย่างเดียวลูกเมียคงอดตายเป็นแน่แท้ก็ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เตรียมตัวเตรียมของกันให้พอผมเอ่ยขึ้นมาบ้างผมว่าเราน่าจะไปกันไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนนั่นแหละไปกลับก็3-4 วันเข้าไปแล้วหรืออย่างไวๆก็10 วันถ้าใครไม่พร้อมนะก็ยังถอนตัวทันนะแต่ข้าน่ะตั้งใจไว้แล้วว่าจะขยับขยายผมพูดพร้อมกับกวาดสายตาไปยังเพื่อนๆทุกคนที่ยืนฟังกันอยู่เฮ้ยไปก็ไปด้วยกันสิวะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพวกเราหลวงแดงถามและบาวีก็พยักหน้าให้อย่างแข็งขันเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ไปกันหมดนี่ละ4 คนมีข้าเชิดบาวีแล้วก็หลวงแดงถ้าอย่างนั้นอีก2 วันเราจะออกเดินทางกันนะลุงทองจอมอาคมประจำหมู่บ้านสรุปเอาดื้อๆและอีก2 วันต่อมาเช้ามืดพวกเรา4 คนอันมีผมลุงทองหลวงแดงชายวัย40นิดๆที่เพิ่งศึกมาได้ไม่นานและก็บ่าววีเพื่อนที่เคยเข้าป่าด้วยกันเสมอก็พร้อมลุยเพื่อไปหาดาเหมและบ่าวแก้วที่เงียบหายไปในเขาชมจันทร์เขาใหญ่ที่มีอาณาเขตติดกับเทือกเขาบรรทัดยาวเหยียดไปจรดชายแดนมาเลพวกเรามีปืนพร้อมกันทุกคนหลวงแดงกับบ่าววีมีปืนแก๊ปคู่ใจผมกับลุงทองใช้ปืนลูกซองแต่ก็แถมปืนสั้นซึ่งมีกันครบทุกคนข้าวสารเราเอาไปแค่ถังเดียวแบ่งเฉลี่ยช่วยกันแบกคนละราวๆ4 กิโลนอกนั้นก็มีพวกน้ำพริกสำเร็จรูปหลายๆอย่างอาหารมาม่าปลากระป๋องนี่เอาไปเยอะเพื่อว่าฝากน้าเหมกับบ่าวแก้วด้วยซึ่งมันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากมายบาวีมีคุยกับเมาส์ออร์แกนไปด้วยเพราะว่าชอบดนตรีชอบร้องเพลงแล้วก็ยังมีของใช้อื่นๆอีกจิปาถะเพราะกล่าวว่าจะอยู่กันร่วมๆ10 วันพวกเรานัดรวมตัวกันที่บ้านของผมเองที่อยู่ท้ายหมู่บ้านติดกับชายเขาสาลี่เมียของผมและแพรวาลูกสาววัย8 ขวบออกมายืนส่งเราที่ชานเรือนจนพวกเรารับสายตาไปในที่สุดเราเดินคุยกันไปเรื่อยๆและก็นึกไปถึงน้าเหมชายวัย40 กว่ารูปร่างเล็กพร้อมด้วยเมียของแกก็คือน้าแหววและบ่าวแก้วกับอารี4 คนที่ได้เข้าไปบุกเบิกทำมาหากินในป่าใหม่แห่งเขาชมจันทร์ซึ่งป่านนี้4 คนนั่นคงจะวุ่นวายอยู่กับการทำไร่ทำสวนเป็นแน่ๆถึงได้เงียบหายไปเลยแม้แต่ลูกๆของ4 คนนั่นที่ไม่ได้ตามเข้าไปด้วยเพราะติดเรียนหนังสือในตำบลแต่อาศัยอยู่กับตายายต่างก็บ่นคิดถึงแล้วก็ฝากบอกไปกับพวกเราว่าให้พวกเขากลับออกมาพร้อมกับพวกเราด้วยเพราะมันนานเกินไปแล้วที่ไม่ออกมาข้าว่าพรุ่งนี้ตอนสายๆนั่นแหละถึงจะไปถึงไร่ของพวกนั้นนะลุงทองบอกแล้วก็พูดต่อว่าจริงๆแถวนั้นน่ะข้าเคยผ่านเข้าไปแล้วนะเมื่อเกือบ10 ปีก่อนมันก็เป็นหุบคล้ายๆกับเป็นแอ่งกระทะนะมีเขาล้อมรอบเลยมันมีทางเข้าแค่ทางเดียวแค่นั้นก็ที่เรากำลังไปนี่แหละต้องเรียบแอบลำห้วยไปเรื่อยๆแต่ว่าต้องเป็นพรุ่งนี้นะพวกเราก็จะเห็นห้วยที่ว่านั่นข้าทำให้แปลกใจที่พวกนั้นเข้าไปอยู่เพราะว่าทำเลตรงนั้นน่ะมันสวยจริงๆดินน่ะก็ดีมากเพราะว่ามันเป็นหุบและเขาก็ช่วยบังพายุได้เป็นอย่างดีมันเสียอย่างเดียวอ่ะมันไกลแล้วก็ทางไปก็ไม่มีต้องอาศัยเดินตามทางด่านสัตว์ทางด่านเก่าๆนั่นแหละนี่ถ้าพวกเราจะย้ายไปอยู่กันจริงๆนะข้าว่าเราต้องช่วยกันแผ่วถางทางเดินกันบ้างนะพวกเองว่าดีไหมแม่ถามก็ต้องอย่างนั้นเลยลุงถ้าไปอยู่จริงนะก็ต้องเอาเกวียนขนของเข้าไปมันก็ต้องทำทางไปในตัวแหละผมว่าที่แบบนั้นน่ะมันน่าจะปลูกกาแฟหรือว่าโกโก้นะ
คงจะให้ผลดีแน่ๆบ่าววีพูดขึ้นมาบ้างก็แจ้นะสิรอบนี้น่ะน้าเหมก็เอาพันกาแฟเข้าไปเยอะอยู่นะข้าเห็นอยู่นกแดงบอกว่าข้าน่ะจะถามฟันให้ลงเตียนทั้งลูกเขาถ้าดินมันดีจริงๆอย่างที่น้าเหมบอกนะนกแดงพูดอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือพร้อมกับหัวเราะให้กับตัวเองบาวีเลยพลอยหัวเราะตามไปด้วยทำให้บรรยากาศการเดินทางดูผ่อนคลายสบายบาวีนั้นพกหนังสติ๊กมาด้วยและก็เล็งยิงพวกนกพวกกระรอกมาเรื่อยๆที่เมื่อพวกเราเดินกันมาได้เกือบเที่ยงกระรอกและนกก็ถูกร้อยพวงได้4-5 ตัวเลยทีเดียวแต่ละตัวนั้นอ้วนพีสมบูรณ์บ่งบอกถึงสภาพป่าที่แม้ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนักแต่ก็ยังอุดมสมบูรณ์แวะกินข้าวกันก่อนเถอะพวกเราลุงทองในฐานะผู้นำในการเดินทางครั้งนี้บอกพลางเดินตรงไปยังโคนต้นเหลียงต้นใหญ่ขนาด4 คนโอบพร้อมกับปลดสัมภาระออกวางพิงโคนต้นคนอื่นๆทำตามผมเองเดินวนดูรอบๆที่นั่งพักอย่างรอบคอบพร้อมกับหาเศษกิ่งไม้แห้งมาด้วยเพื่อให้หลวงแดงกับบ่าววีจัดการย่างกระรอกกับนกที่ได้มาและอาหารมื้อแรกของการเดินทางก็เริ่มขึ้นเมื่อเที่ยงกว่าๆกับกระรอกย่างและนกป่าตัวเล็กๆ2-3 ตัวพร้อมด้วยน้ำพริกแห้งที่เมียผมทำเตรียมไว้ให้อย่างมากมายกินกันได้หลายมื้อเราเปิบข้าวกันอย่างอร่อยเพราะบรรยากาศที่ผิดหูผิดตาและรสชาติจัดจ้านของน้ำพริกแห้งลุงทองเอ่ยปากชมปอกไม่ขาดปากตามประสาคนชอบรสเผ็ดแต่หลวงแดงผู้เพิ่งสึกออกมานั้นน้ำหูน้ำตาไหลด้วยความเผ็ดเขาพูดว่าเผ็ดเอาเรื่องเลยเฮ้ยไม่เหมือนตอนบวชมีแต่ของดีๆกินรสชาติละมุนลิ้นเยอะแยะไปหมดคนน่ะทำแต่ของดีๆถวายพระข้าน่ะไม่น่าซื้อออกมาเลยก็กลับไปบนไม้ก็ได้นี่ถ้าเองอยากกินแบบนั้นน่ะบ่าววีตอบข้าพูดเล่นดอกอยู่แบบนี้แหละดีแล้วไม่ต้องถือศีลมากถึง227 ข้อน่ะลุงแดงตอบพร้อมกับยิ้มแห้งๆแกยังดีนะที่รู้ว่าศีลตัวเองตอนบวชน่ะมี227 ข้อพระบางรูปน่ะยังไม่รู้เลยว่ามี227แค่จะท่องจำศีลของตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะจำได้นะแค่ศีล100 ข้อไม่รู้ว่าจะจำได้บ้างหรือเปล่าบ่าววีพูดแต่ลุงทองก็ตัดบทว่าช่างเขาเถอะเรื่องแบบนี้ใครทำใครได้ทำอะไรแบบไหนก็ได้แบบนั้นถ้าอิ่มกันแล้วก็ไปต่อกันเถอะพวกเราประการเดินทางต่อไปคราวนี้เริ่มขึ้นเขาอย่างแท้จริงและเมื่อลุงทองพาพวกเราลัดเข้าทางด่านเก่าๆเราก็เริ่มสังเกตเห็นรอยเกวียนเก่าๆจางๆบนทางด่านรอยนั้นมุ่งหน้าเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆบางทีก็ขาดหายไปเป็นช่วงๆลุงทองบอกว่ารอยของไอ้เหมมันแหละเราก็ตามไปทางนี้กันแต่ว่าอย่าเดินใจลอยกันนะเว้ยระวังด้วยแกพูดแทบไม่ทันขาดคำหลวงแดงที่เดินรังท้ายสุดก็ร้องเสียงหลงพวกเราหันกลับไปดูก็ต้องใจหายว่างูเหลือมขนาดเกือบเท่าโคนขาตัวหนึ่งทิ้งตัวลงมาจากซุ้มคาคบเตี้ยๆและก็กำลังพยายามรัดร่างของหลวงแดงที่สู้สุดฤทธิ์มันคงจะรอให้คนอื่นผ่านไปก่อนแล้วลงมือกับหลวงแดงที่เดินรังท้ายท่าทางมันคงจะหิวจัดถึงไม่ดูตาม้าตาเรือเล่นงานเอาคนเข้าและตอนนี้หลวงแดงที่สติยังดีอยู่นั้นแกใช้มือทั้งสองบีบเข้าที่คอของเจ้างูเหลือมจอมตะกละไว้แน่นในขณะที่ปากก็ร้องตะโกนเรียกพวกเราเร็วๆเข้ามาช่วยข้าเร็วแม่งรับแน่นหายใจไม่ออกแล้วและอย่างไม่รอช้าผมกระโจนพรวดเข้าไปพร้อมกับมีดเดินป่าคู่มือของผมที่โคมกริบผมฟันฉับเข้าที่ท่อนหางของมันแต่ยังโผล่ออกมาจากร่างของหลวงแดงเจ้างูร้ายสะดุ้งเฮือกสุดตัว
อย่างเห็นได้ชัดมันกระชากคอที่หลวงแดงบีบอยู่ด้วยแรงมหาศาลจนหลุดแล้วคลายวงรัดพยายามจะเลื้อยหนีทันทีแต่ด้วยสภาพตอนนี้ที่ไม่เหมือนเดิมทำให้การเลื้อยหนีของมันทำได้ช้าซะแล้วหลวงแดงหลบร้านทองตะโกนให้เสียงกับหลวงแดงนางยกปืนลูกซองของแกเล็งยิงไปยังส่วนหัวของมันทันทีซึ่งยังพอมองเห็นมันอยู่ในระยะใกล้ปั้งเจ้างูเหลือมตัวใหญ่หัวสะบัดตามแรงกระสุนลูกโดดที่อัดเข้าไปเต็มเลือดกระจายออกมารอบทิศส่วนหางที่เหลือและลำตัวบิดเขม็งเกลียวด้วยความเจ็บปวดและมันก็ค่อยๆสงบลงผมมองดูซากของมันด้วยความสยองและเอามีดเดินป่าของผมเช็ดคราบเลือดที่แสนคาวของมันกับใบไม้ที่อยู่ข้างทางบ่าววีอุทานเกือบไปแล้วไหมล่ะลุงทองพูดจบปั๊บแกก็โดนปุ๊บเลยนะหลวงแดงแจกแล้วเพื่อนนี่ถ้าข้ามาลำพังคนเดียวน่าจะแย่ว่ามองไม่เห็นมันเลยไม่เป็นไรแล้วล่ะหลวงแดงลุงทองปลอบใจถือว่าได้ประสบการณ์นะและก็เป็นการรับน้องใหม่ไปด้วยนะแกพูดผมหัวเราะก๊ากเพราะอดขำไม่ได้และสถานการณ์ตึงเครียดก็ผ่อนคลายลงทันทีที่มีเสียงหัวเราะพวกเราฝ่าเข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆจนเกือบ4 โมงเย็นถึงทะลุออกจากทางด่านเก่าๆและรอยเกวียนก็จางหายไปด้วยก็คงเพราะสภาพพื้นที่ที่มีใบไม้เก่าๆทับถมกันลงมาอย่างมากมายทุกวัน อีกทั้งพวกหญ้าพวกวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมก็ทำให้รอยของพวกนาเหมหายไปในที่สุดไม่เป็นไรข้ารู้ทางดีตามข้ามาทางนี้ลุงทองบอกและออกนำต่อไปแกเดินไปทางทิศตะวันออกที่มีหมู่เทือกเขาตั้งทะมึนอยู่ขวางหน้าพวกแกดูยอดของเขาลูกนั้นให้ดีนะที่สูงแต่ก็มีรอยบินตรงปลายขาวๆนะมองเห็นได้ในระยะไกลนั่นแหละเขาชมจันทร์จำไว้เป็นเครื่องสังเกตนะอ๋อลุงได้รู้แล้วล่ะทีนี้นะผมและบ่าววีตอบแกพร้อมกับเขม้นมองเขาชมจันทร์ใจก็คิดล่วงหน้าว่าถ้าอนาคตได้ย้ายมาอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ผมจะปลูกกาแฟไว้ให้อย่างมากมายเลยทีเดียวเมื่อคิดแล้วก็มองเห็นทุ่งกาแฟที่ออกดอกสีขาวมองเห็นทุ่งข้าวไร่และข้าวโพดตามประสาคนที่มองโลกเพียงด้านเดียวพวกเราอีก2 ชั่วโมงนะเราจะพักนอนกันข้างหน้านะให้พ้นป่านี่ไปก่อนมันก็จะเป็นทางลงเพื่อที่จะเข้าไปในหุบนั่นแหละซึ่งตอนที่เราพักกันนะก็จะมองเห็นหุบนั่นนะและเมื่อเราเริ่มต้นออกเดินทางจากตรงที่เราจะพักนะมันก็จะถึงไร่ของพวกนั้นเราจะเรียบลำห้วยไปไม่เกินเที่ยงพวกนี้ลุงทองอธิบายอย่างคนรู้ทางลุงแดงพูดว่าไกลเอาเรื่องเลยนะบ่าววีแต่ข้าว่าอีกไม่นานหรอกพวกคุณก็คงจะอพยพเข้ามาเรื่อยๆจากไกลก็เหมือนใกล้แหละเองคอยดูสิถูกของเองหลวงแดงบ่าววีตอบอย่างเห็นด้วยและไม่ขัดขอคนอื่นบ่าววีมักจะพูดว่าถูกของเองอยู่เสมอจนใครๆก็ชอบนิสัยที่ไม่ขัดคอใครของเขาจนทำให้บ่าววีได้เมียเด็กในที่สุดปีนี้บ่าววีอายุ45 ปีในขณะที่เมียของเขาที่เป็นลูกจีนมีอายุ20 ปีเท่านั้นจนเมื่อคนทั้งหมดได้เดินกันมาจนถึงลำห้วยสายหนึ่งลุงทองก็ส่งสัญญาณหยุดพักและแกก็อธิบายว่านี่ไงลำห้วยที่ข้าเคยบอกลูกนี้เราไปตามห้วยนี่แหละมันจะพาเราลงหุบคืนนี้เรานอนกันตรงนี้แหละนะใกล้กับดงไผ่นั่นแหละหลวงแดงกับบ่าววีแต่หาฟืนมาเตรียมก่อไฟสัก2 กองใหญ่ๆนะหัวท้ายเชื่อเองไปหาเสบียงใกล้ๆนี่หาปลาหาผักมานะ
ส่วนข้าจะเตรียมที่หลับที่นอนไว้รอรับรองนอนกันสบายแน่ๆแกพูดพร้อมกับหัวเราะในลำคออย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทั้งที่อายุก็มากแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าลุงทองแกกินสมุนไพรเป็นประจำทำให้แกมีเรี่ยวมีแรงอยู่เสมอนั่นเองและเมื่อผมกลับมาจากลำห้วยพร้อมด้วยพวงปลาเล็กๆมีปลา4-5 ตัวแล้วก็ปูหินเล็กๆหลาย10 ตัวลุงทองก็จัดการทำที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแกหาพวกไม้หนามมาสานรอบๆที่พักที่เราจะนอนโดยด้านหลังที่เรานั่งกันอยู่นั้นเป็นดงไผ่แน่นขนาดอีก3 ด้านนั้นแกใช้พวกหนามขี้แรดมาสอบมาเซตจนแน่นเรามีกองไฟ2 กองใหญ่ๆให้ความสว่างป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาและให้ความอบอุ่นไปในตัวและยังไม่ทันจะค่ำเสียงหมาในก็ร้องหอนโหยหวนดังไม่ได้ยินเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเราได้เข้ามาลึกมากมาอยู่ใจกลางป่าแล้วแต่ว่าเสียงที่ทำให้ผมใจคอไม่ค่อยดีก็คือเสียงคำรามแผ่วๆลอยมาตามลมของเจ้าป่าในป่านี่มีเสือด้วยหรือลูกแดงถามอย่างคนไม่เคยเข้าป่าก็ทำไมจะไม่มีวะหลวงแดงเองรู้ไหมจากเขาชมจันทร์นี่มันเดินไปได้ถึงมาเลเลยนะสัตว์ชุมยังกับอะไรอีกอย่างที่ข้ากังวลนะก็คือพวกหมีมันก็ชุมไม่รู้พวกไอ้เหมกับพวกไอ้แก้วนะข้ามาอยู่มันมีปืนดีๆเข้ามาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ามีแต่ปืนแก๊ปแล้วก็น่าเป็นห่วงจริงๆลุงทองรำพึงออกมาพรามฟักใบจากยาเส้นออกมามวนและแกก็จุดสูบอัดควันพิษเข้าปอดอย่างสบายอารมณ์เสียงกรีดร้องโหยหวนมันดังเหมือนเสียงเด็กร้องดังขึ้นอีกฟากของลำห้วยทำเอาหลวงแดงสะดุ้งโยงหน้าซีดเผือดกระเถิบเข้ามานั่งเบียดคนอื่นตรงกลางเสียงอะไรวะเชิดหลวงแดงถามเสียงสถานลุงทองหัวเราะกากและบาวีก็ตอบแทนผมว่าเสียงบางนะเองไม่ต้องตกใจจำไว้แบบนี้คือเสียงบางนะตอนที่ข้าเข้าป่าใหม่ๆข้าก็กลัวแล้วก็ไอ้เชิดมันก็ขำข้าเกือบตายบาวีปลอบใจหลวงแดงพร้อมกับเอื้อมมือไปตบที่ไหล่หนักๆเราจัดการกับมื้อเย็นอย่างรวดเร็วแข่งกับความมืดและความหนาวเย็นที่แผ่มาตั้งแต่หัวค่ำพอมืดลงทุกอย่างในป่าก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือสัตว์กลางคืนเริ่มออกหากินแต่พวกแมลงหลายชนิดอีกทั้งเรไรรองใดต่างเริ่มส่งเสียงสำเนียงแห่งไพรการอย่างคลื่นเครงและยังมีสรรพเสียงสำเนียงประหลาดแปลกๆที่ดังแทรกขึ้นมาจากตรงโน้นตรงนี้ในความมืดซึ่งถ้าคนจิตอ่อนไม่เคยเข้าป่าลึกแบบนี้มีหวังผวาอาจถึงขั้นหลอนขาดสติได้ง่ายๆครูบาอาจารย์ครูพรานรุ่นเก่าๆถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าเข้าป่านั้นอย่าชะล่าใจเด็ดขาดคืบก็ป่าศอกก็ป่ามันเป็นอาณาจักรป่าไม่ใช่อาณาจักรเมืองห้ามประมาทนั่นเองผมรู้สึกเนื้อตัวระบมเหมือนจะเป็นไข้ซะให้ได้เพราะฉะนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จผมจึงรีบกวาดหายาแก้ไข้ในเป้หลังออกมาแล้วรีบกินสกัดไว้ก่อนกันพลาดคนอื่นๆก็เช่นเดียวกันเพราะพวกเราไม่ค่อยได้เดินกันเป็นวันๆแบบนี้นานแล้วลุงทองตรวจดูความเรียบร้อยรอบๆที่พักก่อนที่จะพนมมือผมอ่านคาถาตามพิธีกรรมของแกอยู่ครู่ใหญ่แกล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบสายเสกที่แกพกอยู่เสมอเวียงวานไปรอบๆที่พักพร้อมกับแกบอกพวกเราว่าเอาละพวกเรานอนพักกันให้เต็มที่เลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะทั้งสัตว์ทั้งไม่ใช่สัตว์ข้าทำพิธีไว้แล้วและก็ให้กุมารของข้าคอยเฝ้าให้แกบอกกุมารอะไรนี่ลุงบาวีถามกุมารทองยังไงล่ะ
ตัวนี้นะข้าเพิ่งได้มาจากทางอีสานนะเข้มขลังและก็ซนมาก เองอย่าพูดสับปะรดนะโว้ยกุมารไม่ชอบ เดี๋ยวโดนรังแกแกล้งทั้งคืนแน่ แกเตือน ผมฟังแล้วก็ค่อยโล่งใจ เพราะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าลุงทองมีทั้งกุมารทั้งหนูนุ้ยซึ่งคล้ายๆกับกุมารแต่เป็นตัวตลกหนังตะลุงและปลุกเสกมีฤทธิ์มากกว่ากุมารและแกก็คงออกมาด้วยเช่นกันดึกสงัดแล้ว ทุกคนหลับกันหมดโดยไม่มีเวรยามและหากจะมีใครตื่นขึ้นมาในยามนี้ก็จะต้องสะดุ้งเป็นแน่แท้ด้วยฝั่งห้วยตรงข้ามที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นบัดนี้รับปรากฏมีอะไรอย่างหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแผ่วเบาและเงียบกริบประดุจวิญญาณของพูดร้ายและใช่แล้วมันเป็นพูดร้ายร้ายจริงๆแต่จะเป็นพูดอะไรนั้นยังไม่อาจรู้ชัดได้รู้เพียงแต่ว่าพูดตนนั้นบัดนี้ได้ยืนจ้องมองคณะที่นอนหลับไหลกันอยู่อย่างกระหายเลือดมันครางแผ่วๆในลำคอและถูกอกถูกใจที่มีเหยื่อถึง4 คนมานอนเรียงเป็นเหยื่อของมันถึงถิ่นมันยืนมองจนแน่ใจว่าทั้ง4 คนหลับไหลไม่ได้สติแน่แล้วเจ้าพูดพลายที่มีรูปร่างหน้าสะพรึงตัวเขียวคล้ำในตาแดงกำแต่ผมที่ยาวรุงรังปิดบังทั้งตัวมันก็แผ่ร้องขึ้นอย่างวังเวงเสียงร้องของมันดังก้องแทรกเข้าไปทุกอนูของบรรยากาศเสียงนั้นเย็นอย่าเยือกวังเวงเศร้าส้อยจนหน้าขนลุกแต่ช่างแปลกประหลาดพิกลสิ้นดีที่4 คนที่นอนอยู่นั่นกลับไม่มีใครตื่นขึ้นมาได้ยินหรือรับรู้ถึงเหตุการณ์นี่เลยแม้แต่ลุงทองและทันทีที่สิ้นเสียงร้องนั่นร่างอันหน้าขนลุกนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลอยเลื่อนลงไปยังแนวกองไฟที่กำลังสลัวลงทันทีอย่างช้าๆและทันทีที่มันทำท่าจะลอยผ่านลงไปยังแนวกองไฟมันก็ต้องหยุดชะงักเหมือนชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นมันเหลียวซ้ายแลขวาและแลบลิ้นอันยาวตวัดไปทางซ้ายและขวาเพื่อหาทางเข้าก็ปรากฏว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมากางกั้นไว้เจ้าพูดไพรตนนั้นแผดเสียงก้องอย่างโกรธจัดมันวนไปรอบๆที่พักแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยแม้แต่น้อยนั่นก็เป็นเพราะว่ามันเจอเข้ากับสายเสกที่ลุงทองได้หว่านเอาไว้นั่นเองและฉับพลันทันใดนั้นเองจะพูดปลายก็ต้องสะดุ้งโยงสุดตัวเมื่อมีเสียงร้องทักมันดังขึ้นทางด้านหลังตรงริมห้วยเข้าไปไม่ได้หรือเข้าไปไม่ได้หรือมันเป็นเสียงของเด็กอย่างชัดเจนแต่เมื่อจะพูดปาหันไปมองมันก็เห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆราว6-7 ขวบคนหนึ่งยืนจ้องมองมันอยู่อย่างเอาเรื่องเข้าไปไม่ได้หรือเด็กนั่นถามมันขึ้นมาอีกเหมือนเดิมแต่เจ้าพูดพลายก็รู้ทันทีว่ามันเจอเข้ากับวิญญาณที่แข็งแกร่งเข้าซะแล้วมันแผ่ร้องอย่างเกลี้ยกล่อมและลืม4 คนที่นอนอยู่อย่างสนิทแต่ฝ่ามือหนาใหญ่ของมันก็ฟาดเข้าไปที่ร่างของเด็กน้อยหรือว่าที่จริงก็คือกุมารทองทันทีมันฟาดโดนอากาศเข้าอย่างแรงและกว่าที่มันจะตั้งตัวได้มันก็ถูกถีบเข้าเต็มแรงเข้ากลางหลังจนตัวมันล้มคว่ำลงกับพื้นดินแต่ยังไม่ทันที่มันจะลุกขึ้นร่างของมันก็โดนเท้าของกุมารทองเหยียบและกดลงกับพื้นจนขยับตัวไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเจ้าพูดปลายยังไม่ยอมมันไม่ยอมแพ้มันคิดว่ามันจะไม่ยอมแพ้แบบง่ายๆแบบนี้และบัดดลร่างที่ใหญ่โตของมันก็กลับค่อยๆหดเล็กลงจนเหลือขนาดเท่ากับเศษกิ่งไม้และแล้ว
มันรีบพาตัวออกจากอุ้งเท้าของกุมารทองอย่างรวดเร็วมันรีบพุ่งตัวไปรอบๆกุมารทองอย่างเร็วประดุจคนที่หมุนลูกคางมีเสียงดังหวือหวือรอบๆตัวและเมื่อได้โอกาสมันก็เอื้อมมือมาคว้าหมับเข้าที่คอของกุมารทันทีโอ้ยเสียงร้องดังขึ้นเป็นเสียงร้องของมันเพราะว่าเมื่อมือของมันสัมผัสคอของกุมารกลายเป็นว่าเสมือนมันคว้าเอาถ่านไฟร้อนๆมันสะบัดมือเร่าๆแต่ก็รู้สึกมันถูกถีบอีกครั้งมันร้องสุดเสียงด้วยความตกใจและเจ็บปวดและอย่างรวดเร็วมันรีบเพ่นหนีไปจากที่ตรงนั้นอย่างไม่เหลียวหลังและก็คงจะเข็ดขยาดไม่กล้าเข้าเบียนใกล้กับพวกมนุษย์อีกนานเท่านานแน่ๆฟ้าสางแล้วทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงไก่ป่านาฬิกาปลุกที่มีชีวิตแห่งธรรมชาติไก่ป่าทำหน้าที่ของมันในการปลุกมันปลุกทุกสรรพสัตว์ให้ตื่นขึ้นมาต่อสู้กับวันใหม่ต่อไปแต่4 คนที่นอนหลับสนิทด้วยพิษไข้ก็ตื่นขึ้นมาอย่างฟื้นตัวและรู้สึกดีขึ้นลุงแดงรีบทำกับข้าวแกทำข้าวต้มร้อนๆทันทีอย่างชำนาญในระหว่างที่รอข้าวต้มกาแฟร้อนๆก็ถูกรินแจกจ่ายจนครบทุกคนเป็นไงหลับกันสนิทดีไหมพวกเราลุงทองถามยิ้มหลับไปรู้เรื่องเลยลุงมีอะไรหรือเปล่านะเมื่อคืนผมถามแกก็มีอยู่บ้างลุงทองยิ้มและก็เล่าเรื่องราวให้ฟังข้าก็รับแต่ว่ากุมารมาบอกข้าตอนที่ตื่นขึ้นมาข้าก็เลยรู้ป่านี้น่ะมันอันตรายถ้าเข้ามาไม่มีวิชาอาคมแล้วก็อย่ามาเชียวนะไอ้เหมน่ะมันมีอาคมว่าก็มาอยู่แต่ถ้าลำพังพวกเองน่ะยังเข้ามาไม่ได้หรอกผีป่าผีไพรมันเยอะในป่าในดงลุงทองเตือนอย่างเป็นห่วงและราวๆใกล้ๆจะเที่ยงวันเรา4 คนก็พาตัวเองมาถึงปากทางเข้าไร่หรือทางเข้าหมู่บ้านเล็กๆของน้าเหมจนได้เมื่อมองจากเนินเบื้องบนแล้วพวกเราก็เริ่มเอะใจและแปลกใจเพราะดูทางเดินเล็กๆนั่นมันเริ่มลกเรือเหมือนคนไม่ได้ใช้เดินเลยหลายเดือนและในหมู่บ้านที่มองเห็นหลังคากระท่อมไกลๆอยู่2 หลังนั้นก็ดูเงียบเชียบไม่มีเสียงคนไม่มีควันไฟหรือสัญลักษณ์อันใดแห่งการมีชีวิตชีวาผมชักใจคอไม่ดีเรือบ่าววีกับหลวงแดงก็เช่นกันมันเหมือนมีลางสังหรณ์แปลกๆผมขยับปากจะพูดแต่ลุงทองที่ยืนดูเงียบๆอยู่ก็เอ่ยขึ้นมาก่อนว่าข้าว่าสงสัยพวกมันน่ะเอาไปทำไร่หลังกระท่อมของพวกมันแน่คงจะเลยไปในเขาลึกเลยดูเงียบๆพี่โกนแกพูดอ้าวแล้วทางเดินนี่ล่ะลุงมันรกๆพี่โกนอยู่นะบ่าววีตั้งข้อสังเกตก็พวกมันไม่ได้ใช้ทางนี้นี่วะมันก็รกสิวะไปเถอะลงไปดูกันแกตัดบทพร้อมกับเร่งฝีเท้านำพวกเราออกเดินตรงไปยังกระท่อมที่เห็นอยู่ไม่ไกลนักราวๆเกือบกิโลทันทีพวกเราเดินไปบนทางเดินรกๆซึ่งยังไม่รกมากนักงานมูยางนาและหลุมพอไปได้สักพักเหลืออีกแค่ราว300 เมตรจะถึงกระท่อมลุงทองก็ส่งสัญญาณให้หยุดก่อนพวกเราอ้าวมีอะไรลุงผมกระซิบถามแกเบาๆลุงทองยืนนิ่งอึ้งอยู่พักใหญ่แกถอนหายใจออกมาพลางพูดข้ารู้สึกแปลกๆว่าหางคิ้วด้านขวากระตุกยึกมันกระตุกทีไรนะมีเรื่องไม่ดีทุกทีไปเถอะแต่ว่าระวังตัวกันหน่อยแกเตือนพวกเราแล้วก้าวนำตรงไปยังกระท่อมหลังแรกที่มองเห็นโผล่พ้นทิวไม้ชัดขึ้นเรื่อยๆพวกเรามาหยุดยืนอยู่ตรงที่เคยเป็นลานด้านหน้ากระท่อมซึ่งบัดนี้มีพวกวัชพืชและเถาวัลย์เลื้อยเข้ามาปกคลุมบ้างแล้วโสกระท่อม
เริ่มมีพวกปลวกตามทางไต่ขึ้นไปยึดครองผมใจหายว่าบและคนอื่นๆก็คงเช่นกัน พวกเรามองหน้ากัน ลุงทองทำลายความเงียบขึ้นมันยังไงวะไอ้ไอ้แก้วมันย้ายเข้าป่าลึกด้วยยังไงวะถึงทิ้งบ้านในร้างอย่างนี้หลวงแดงขึ้นบ้างว่าผมก็ว่ามันแปลกๆนะลุงเข้าใจนะสิหลวงแดงเองขึ้นไปดูข้างบนกระท่อมสิแกสั่งหลวงแดงปลดกระเป๋าเป้ที่สะพายหลังลงวางพิงต้นมะละกอที่ปลูกอยู่ข้างกระท่อมก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นอย่างระมัดระวังมีของใช้เสื้อผ้าอยู่ครบปีทองหลวงแดงตะโกนพวกเราขึ้นมาสิลุงทองและคนอื่นๆก้าวขึ้นตามเสียงเรียกแต่พวกเราก็ได้เห็นว่าบนกระท่อมที่ทำอย่างกว้างขวางและปูด้วยไม้อย่างหนาและดีทีเดียวแต่ว่าบนบ้านนั้นกลับอ้างว้างว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของคนเลยมานานมากแล้วแต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ทุกๆอย่างยังอยู่ปกติดีแม้แต่พวกข้าวสารอาหารแห้งที่เก็บไว้อย่างมิดชิดก็ยังอยู่อย่างดีโดยไม่ถูกพวกหนูพวกแมลงรบกวนเพราะอยู่ในปี๊บในไหส่วนเสื้อผ้าก็ยังแขวนยังเก็บอยู่ที่เดิมทุกอย่างน่าจะไม่ค่อยดีแล้วลุงผมพูดกับลุงทองบาวีพูดต่อว่านั่นนะสิเราไปดูอีกหลังดีกว่าเป็นยังไงพวกเราลงขึ้นไปดูกระท่อมอีกหลังซึ่งก็คงจะเป็นกระท่อมของบ่าวแก้วที่ตั้งอยู่ไม่ห่างกันนักและเมื่อขึ้นไปดูตามสภาพต่างๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันก็คือรกร้างว่างเปล่าข้าวของยังอยู่ครบถ้วยโถโอชามยังคว่ำอยู่ตรงที่ล้างจานเหมือนเดิมเหมือนกับว่าหลังจากล้างถ้วยชามชุดนี้แล้วก็คงจะเป็นชุดสุดท้ายคนที่ล้างก็หายเงียบไปเลยพวกเรามองดูสภาพต่างๆแล้วก็ใจหายรู้ทันทีโดยไม่ต้องกันออกมาว่าชะตากรรมอันเลวร้ายได้เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้ง4 คนแล้วแต่อะไรล่ะที่ได้ทำให้พวกเขาได้หายสาบสูญไปโดยไม่มีร่องรอยและไม่มีวี่แววอะไรเลยเราจะหยุดพักเหนื่อยกันหยุดกันสักพักแล้วก็กินข้าวกันก่อนหุงกันที่เรือนของไอ้เหมนั่นแหละหลวงแดงเองไปจัดการเลยนะเสร็จแล้วเราจะออกตามหาพวกเขารอบหมู่กระท่อมนี่เราจะค่อยๆขยายวงตามร่องรอยออกไปในรัศมี1 กิโลข้ากับเชิดจะไปทางใต้แล้วก็จะวกกลับมาที่กระท่อมเอง2 คนไปทางเหนือแล้วก็วกมาทางกระท่อมเองเวียนมาทางขวานะโว้ยลุงทองร้องบอกและพวกเราก็เห็นด้วยกับแกมีอะไรให้ยิงปืนเตือนให้รู้ตัวและก็เอาตัวรอดได้นะโว้ยระวังไว้ก่อนถึงแม้จะเป็นกลางวันก็เถอะแกสั่งอย่างเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงลุงพวกเราเข้าใจบาวีตอบพร้อมกับลูกปืนในมืออย่างมั่นใจลุงว่าพวกน้าเหมหายไปไหนหรือผมถามแกเมื่อหลังจากพักกินข้าวกันเสร็จแล้วและเราก็เริ่มออกตามหาพวกเขาข้าก็ยังตอบเองไม่ได้หรอกเชิดแต่ก็ยังที่เห็นกันนั่นแหละเหตุการณ์มันชวนให้คิดว่าคงจะเกิดเหตุเพศภัยขึ้นกับพวกเขาแน่100%แต่ว่ามันเกิดจากอะไรก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละที่จะหาคำตอบกันจังไงล่ะแกพูดไปด้วยเดินไปด้วยและตรงไปยังท้ายไร่ที่มองเห็นข้าวไร่ปลูกเต็มผสมปนเปกับข้าวโพดและสถานที่ตรงนั้นก็ยังไม่ถึงกับรกมากนักยังพอเดินกันได้ไม่ลำบากข้าวโพดนั้นออกฝักแห้งคาต้นคงจะนานแล้วราวๆเดือนกว่าๆและที่โดนนกหนูกินไปนั้นก็มากมายรวมทั้งข้าวไร่ที่มองเห็นร่องรอยเป็นหย่อมๆและคงจะโดนฝูงหมูป่า
ลงมือยกขโยงกันเข้ามา มีหลงเหลืออยู่ นิดๆหน่อยๆให้พอเห็นอยู่บ้าง แต่ว่าพริกขี้หนูที่ปลูกแซมไว้นั้น มองเห็นลูกดกเต็มต้นแทบจะมองไม่เห็นใบเลย ซึ่งก็ปลูกแซมไว้มากเต็มพื้นที่แต่ยังมีพวกต้นกาแฟที่แกเพิ่งนำมาเพิ่มเติมจากหมู่บ้านในตอนนี้มันก็เริ่มที่จะงามสูงขึ้นเสมอเอวเลยทีเดียว เมื่อเราเดินมาถึงกลางไร่ตรงที่บุกเบิกยังมีตอไม้น้อยใหญ่ที่เผาทิ้งยังไม่หมดก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปพวกฟักทองฟักเขียวและพืชผักสวนครัวดาระดาเต็มพื้นที่เมื่อมองเห็นก็พาให้ใจหายและสงสารพวกเขาขึ้นมาจับใจซึ่งป่านนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนเราเดินจนสุดไร่และเลยออกไปจนถึงชายป่าหนาทึบที่เมื่อมองเข้าไปก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเบียดเสียดแน่นขนาดจนมองทะลุออกไปไม่ได้มองไม่เห็นร่องรอยความผิดปกติใดๆผมกับลุงทองมองไปรอบๆอย่างครุ่นคิดมองดูดวงตะวันก็คล้อยต่ำลงเรื่อยๆผมเหลือบดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือมันบอกเวลา4 โมงเย็นพอดีเอาไงต่อดีวะเชิดลุงทองหันมาปรึกษาแกเองก็คงตื้อจนปัญญาเหมือนกันอุตส่าห์เข้ามาเยี่ยมกะว่าจะหักร้างถางพงที่นี่แต่เมื่อมาถึงกลับเจอสภาพแบบนี้ก็เกิดความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยทีเดียวผมว่าลองตะโกนดูดีกว่าผมพูดขึ้นเราลองกูเรียกเมื่อมีใครอยู่แถวนี้บ้างและก็ลองยิงปืนขึ้นฟ้าดูสัก3 นัดผมบอกกับแกก็ดีเหมือนกันข้าลืมสนิทเลยแต่ว่าพวกบาวีหลวงแดงมันจะไม่เข้าใจผิดหรือแต่เรายิงปืนน่ะไม่หรอกลุงถ้าเรายิงเว้นระยะเป็นช่วงพวกเขาก็คงจะเดาได้ว่าเรายิงเรียกส่งสัญญาณหรือว่าถ้าพวกเขาเข้าใจผิดเขาก็คงจะมาหาเราเองแหละเอาตามที่ผมว่าเถอะลุงทองพยักหน้าพรางส่งเสียงกูทันทีแกกูรออยู่พักหนึ่งคราวนี้ผมกูร้องบ้างเงียบไม่มีเสียงตอบใดๆยิงปืนดีกว่าลุงผมบอกลุงทองยิงปืนขึ้นฟ้าเว้นระยะทีละนัดรออยู่สักพักทุกอย่างก็เงียบฉี่ไร้วี่แววใดๆทั้งสิ้นมีเพียงฝูงนกที่บินแตกฮือออกจากรวงเข้าไร่แถวนั้นที่ตกใจเสียงปืนลุงทองและผมยืนรออยู่สักพักพวกเราก็ตัดสินใจกลับไปยังกระท่อมไปกันเถอะคงจะหมดหวังแล้วล่ะแกบอกแต่ยังไงก็รอทางพวกบาวีก่อนนะและถ้าไม่มีวิแววอะไรจากทางโน้นน่ะพรุ่งนี้ข่าวว่าเราจะออกดูร่องรอยอีกสัก1 วันถ้าไปเจออะไรอีกเราก็จะออกจากที่นี่ช่วงบ่ายของพรุ่งนี้นั่นก็คือแผนการที่ลุงทองบอกกับผมระหว่างที่พวกเราเดินออกมาจากชายป่าตรงไปยังกระท่อมโดยพวกเรานั้นเดินฝ่ามาทางกลางไร่ฐานอุดมสมบูรณ์ที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งพวกเราเดินกลับมาถึงหน้ากระท่อมได้ไม่นานไม่ถึง5 นาทีพวกหลวงแดงและบ่าวีก็ตามมาถึงพอดีเป็นอย่างไรบ้างวะทางด้านพวกเองน่ะเจออะไรบ้างวะลุงทองถามคนน่ะไม่เจอแต่ว่าเจอรอยอะไรบางอย่างนะลุงนะหลวงแดงตอบและหันหน้าไปทางบ่าวีคืออย่างนี้นะลุงบ่าวีเริ่มต้นพวกเราเจอรอยอะไรบางอย่างตอนที่ออกไปและตอนที่เรากำลังจะวกมายังกระท่อมเจอตรงกลางไร่เลยลุงฝั่งซ้ายมือที่เห็นแนวไผ่อยู่ไกลๆนั่นแหละบ่าวีชี้มือไปยังกอไผ่ที่พวกบุกเบิกคงจะเว้นไว้ใช้ประโยชน์ใกล้ๆบ้านแกเห็นรอยอะไรหรือบ่าวีลุงทองถามก็รอยพวกข้าวไร่ข้าวโพดและก็พวกไม้เล็ก
ไม้น้อยแถวนั้นน่ะมันล้มลงเป็นทางราบเลยตอนแรกผมกับหลวงแดงก็นึกว่ารอยพวกหมูป่ามันเหยียบย่ำแต่ว่าพอดูดีๆมันก็ไม่ใช่มันเป็นรอยกดทับจากตัวอะไรสักอย่างที่มีน้ำหนักมากจนมันลูบราบลงมันลูบติดดินเลยนะลุงและมันน่ะคงจะกดทับอยู่เป็นวันๆเพราะว่าข้าวโพดข้าวไร่ที่ดิดตัวฟื้นขึ้นมาบางต้นยังมีเศษดินติดอยู่ตามฝักตามใบอยู่เลยนะบ่าววีอธิบายแล้วมันเป็นทางราบยาวหรือลุงทองถามเหมือนจะมองเห็นอะไรลางๆก็ยาวอยู่ร่วม10 ถึง 15 เมตรเลยนะลุงถ้างั้นก็คงเหมือนที่ข้าคิดแล้วก็พวกเองคิดนั่นแหละแกสรุปออกมาโง่เลยหลวงแดงพูดออกมาใช่แล้วหลวงแดงรอยแบบนั้นน่ะมันก็ต้องเป็นไอ้ตัวยาวแต่ว่าจะเป็นงูอะไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเองพาข้าออกไปดูรอยนี้อีกทีนึงตอนนี้น่ะรีบหุงหาอาหารเอาไว้กินกันก่อนมันจะมืดค่ำกันอยู่แล้วแล้วก็เตรียมก่อไฟกันเถอะตะวันร้อนๆเต็มทนแล้วน่ะลุงทองบอกพร้อมออกเดินไปใกล้ๆกระท่อมมองหาเศษไม้แห้งเพื่อที่จะก่อไฟกองอยู่ในขณะที่ผมขึ้นไปบนกระท่อมเพื่อปัดกวาดเตรียมที่หลับที่นอนส่วนบาวีกับหลวงแดงกำลังเตรียมอาหารอยู่ที่พวกนาเหมทำเป็นที่ล้างจานและในขณะที่พวกเราเตรียมที่จะล้อมวงกินข้าวมื้อเย็นกันตรงชานเรือนของบ้านนาเหมนั่นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นตรงตีนบันไดลุงทองบ่าวเชิดพวกเราที่กำลังเปิดข้าวชะงักนึกว่าหูฝาดลุงทองขยับปากจะพูดเสียงเรียกจากตีนบันไดก็ดังขึ้นอีกพร้อมกับเสียงเดินขึ้นมาลุงทองพวกเรา4 คนที่กำลังนั่งมองตรงไปยังบันไดเพราะน้าเหมแกทำนอกชานบ้านไว้ก็จริงแต่ว่าแกยกขอบกั้นขึ้นทุกด้านเสมอกันหมดมันสูงเสมอเอวคล้ายๆกับว่าแกทำป้องกันพวกสัตว์ร้ายเราเลยมองด้านล่างไม่เห็นพวกเราอยู่ในท่าเตรียมพร้อมวางช้อนวางจานและเจ้าของเสียงนั่นก็โผล่หน้าขึ้นมาไอ้เหมลุงทองตะโกนลั่นและคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงด้วยความดีใจพวกเราลุกขึ้นไปก่อนน้าเหมกันกลมในอีก3 คนก็คือบ่าวแก้วกับเมียและน้าจิตเมียของน้าเหมก็โผล่ขึ้นบันไดมาในสภาพของทั้ง4 คนที่พวกเราเห็นนั้นเมื่อเห็นต่างก็ต้องตกตะลึงและก็แปลกใจเพราะทุกคนผอมสู้จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้พรั่งพรูออกจากปากของน้าเหมอย่างเร่งร้อนและกระวนกระวายเรื่องมันเป็นอย่างนี้ข้าจะเล่าอย่างเร็วๆนะเพราะว่าตอนนี้นะอันตรายมีอยู่รอบตัวคือว่าเมื่อเกือบ2-3 เดือนก่อนนะไอ้แก้วมันเข้าไปฉายดงลึกเพื่อหาสัตว์มาเป็นเสบียงทีนี้มันไปเจอไข่ของตัวอะไรสักอย่างตอนนั้นนะมันไม่รู้ว่าไข่นั่นน่ะมันเป็นไข่อะไรมันบอกว่ามี10 ฟองใช่ไหมวะไอ้แก้วใช่แล้วมี10 ฟองนั่นน่ะสิโตขนาดบาดพระแล้วมันน่ะนึกอะไรข้าก็ไม่รู้มันเอาไม้แหลมทิ่มแทงกระทุ้งจนเละไปหมดใช่ไหมไอ้แก้วก็ใช่ข้าก็สงสัยแหละว่ามันจะเป็นไข่สัตว์อะไรที่ตัวใหญ่แต่ว่าไม่นึกว่าจะเป็นไข่งูพวกเราอุทานใช่พอข้าทำลายแล้วก็กลับมาจากไร่ถึงกระท่อมมันก็ตามมาเลยในชั่วโมงนั้นแหละอะไรตามเองมาวะไอ้แก้วก็เจ้าของไข่พ่อกับแม่ของมันยังไงล่ะ2 ตัวขนาดเท่ากับตัวพวกเรานี่แหละพอๆกับต้นมะพร้าวเลยดีเดียวแต่ว่ายาวราวๆ15 เมตรถึง20 เมตรมันเหมือนกับเป็นงูหลามแต่ว่ามันมีเขี้ยวออกมาจากปากน่ากลัวมากพวกเรานะกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้แหละดีนะที่ไอ้สีหมาที่เลี้ยงไว้น่ะมันเห่าเราเลยรู้ตัว
ว่าเกือบไม่รอดน้าเห็มพูดดีนะที่ตอนนั้นน่ะข้าตะกอกองไฟกองใหญ่ไว้น่ะกระท่อมมันก็เลยลังเลไม่เข้ามาถึงชานเรือนก็คือแสดงว่ามันกลัวไฟนั่นแหละแต่ว่าไอ้2 ตัวนั่นน่ะมันเฝ้าเราอยู่ด้านหน้าและมันร้องออกมาเสียงร้องของมันน่ะชวนสยองจริงๆข้าตัดสินใจแอบออกทางด้านหลังแล้วก็ค่อยๆก่อกองไฟกองใหญ่เพิ่มขึ้นอีกโดยให้ไอ้แก้วหลอกล่อยิงมันไปเรื่อยๆกับปืนแก๊ปแต่ว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้เลยไม่ระคายผิวหนังมันเลยกับปืนแก๊ปนะจนว่าพอไฟอีกกองลุกโผล่ขึ้นมามันถึงได้ล่าถอยไปแต่นับจากวันนั้นน่ะไอ้พวก2 ตัวนั้นมันดักเราอยู่ตลอดทั้งวันบางวันก็เฝ้าทั้งวันบางวันก็เฝ้าครึ่งวันบางทีนะ2-3 วันมันก็มามันอาฆาตพยาบาทไม่ลืมไม่เลือนเลยบางที4 วันมันก็มาบางทีมาทุกวันจนเราไม่กล้าออกไปได้เลยจนครั้งสุดท้ายน่ะเมื่อเกือบเดือนก่อนข้าเองวิเศษมันน้าเหมเล่ามันแอบอยู่ในไร่คงจะแอบอยู่นานแหละมันฉกใส่ข้าเฉียดไปนิดเดียวอีกตัวก็ดักที่ข้ารอดมาได้เพราะว่าไอ้สีน่ะมันเข้าช่วยก็เลยเสร็จมันไอ้แก้วมันก็ได้ยินเสียงก็เลยวิ่งมาช่วยแล้วก็ยิงปืนใส่มันเลยล่าถอยไปแล้วก็มันเป็นกลางวันด้วยดูเหมือนว่าสายตามันไม่ค่อยดีเฮ้ยข้าละกุ้มใจจริงๆพวกเราอยู่กันอย่างกระโดดอยากแล้วเราก็ล่าถอยหนีไปมันเฝ้าที่จะฆ่าเราอย่างอาฆาตเป็นแรมเดือนพวกเราหนีไปอยู่ในถ้ำบนเขาแทบจะไม่มีอะไรกินเลยเองเอ้ยมันดักทางจนเราแทบจะเป็นโรคประสาทและพวกข้าก็ได้ยินเสียงปืนของลุงทองก็เลยรู้ว่ามีคนเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนนี่พวกเราสุ่มเสี่ยงออกจากถ้ำมาอย่างวัดดวงลูกปืนของเราก็หมดไปหลายวันแล้วเพราะว่าต้องยิงขู่มันเป็นประจำมันน่ะรู้ว่าเราอยู่ในถ้ำแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าทางเข้าน่ะเป็นรูแคบและเราก็ทำกับดักไว้ข้าน่ะคิดจะหนีกลับหมู่บ้านไปก็ไม่กล้าออกไปกลัวมันดักอยู่มันน่ากลัวมากเลยลุงทองเอ้ยแล้วนี่พวกแกก็มายังไม่เจอมันเลยหรือหน้าเหมพูดซะยืดยาวแล้วก็หันมาทางผมก็ไม่นี่นะเหมไม่มีร่องรอยอะไรแต่ว่าหลวงแดงน่ะเห็นรอยที่มันดักซุ่มรอยเก่าน่ะแต่ว่ารอยแถวกระท่อมทำไมไม่มีเลยล่ะผมถามก็คงฝนใหญ่น่ะแหละร่องรอยเลยหายไปพวกแกอย่ามัวถามให้มากความเลยกินแล้วก็รีบไปที่ถ้ำกับข้าเถอะน้าเหมเร่งราวข้าว่าคงจะไปไม่ทันการแล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะนี่พวกเราโชคดีจริงๆที่ไม่โดนมาเล่นงานหรือว่ามันมัวไปดักเล่นงานพวกเองอยู่เอาล่ะฟังนะบ่าวเหมกับบ่าวแก้วเราจะสู้กับมันคืนนี้ข้าว่าเราปักหลักตรงนี้แหละนะก่อนอื่นกองไฟใหญ่ๆเลย4 กองเอาล่ะเราต้องรีบแล้วนะลุงทองสั่งการและไม่นานกองไฟจากขอนไม้ใหญ่ๆ4 กองก็ค่อยๆลุกโผล่ขึ้นในความมืดก็โรยตัวลงมาดำสนิทแมลงกลางคืนเริ่มทำงานบางชนิดก็ขับขานบรรเลงไพรลุงทองให้หลวงแดงหุงข้าวและเปิดปลากระป๋องให้พวก4 คนนั้นกินรองท้องพวกเขากินกันยามลืมตายและก็บอกว่าไม่ได้กินข้าวอิ่มแบบนี้2 เดือนเต็มแล้วเพราะว่าต้องหลบซ่อนไม่ตายก็บุญแล้วงานไร่ทั้งหมดต้องทิ้งก็เลยรกเรืออย่างที่พวกเราเห็นไอ้งูพวกนี้มันไม่ได้ฉลาดอะไรมากนักเด้อไม่เหมือนพวกจงอางหรือเปล่าข้าว่าเราจะล่อให้มันเข้ามาโดยใช้เหยื่อล่อลุงทองบอกแผนการเมื่อเวลาผ่านไปราวๆ3 ทุ่มเหยื่อล่อลุงจะใช้อะไรหรือผมถามอย่างข้องใจเพราะเราไม่มีอะไรเลยที่พอจะใช้เป็นเหยื่อล่อก็ใช้หลวงแดงนั่นแหละให้นั่งที่ลานดินนั่นแกพูดพร้อมกับหัวเราะกากหลวงแดงสะดุ้งเฮือกพรางเอ่ยเฮ้ยจริงหรือลุงพูดบ้ามันเสียวนะ
ข้ายอกเล่นดอกเว้ยใครจะเสี่ยงแบบนั้นล่ะข้าจะใช้กุมารยังไงล่ะพวกเองลืมไปแล้วหรือกุมารทองจะไม่ลงบ่าววีถามใช่กุมารที่เพิ่งจัดการผีป่าไปเมื่อคืนนี้ยังไงล่ะเอาละพักกันก่อนไอ้พวกนี้ถ้ามันเข้ามานะมันต้องเข้ามาดึกแน่ๆพวกเองนอนเถอะส่วนไอ้แก้วไอ้หิมพวกเองวางใจได้นะข้าช่วยเต็มทีเพียงแต่ว่าอย่าตกใจอย่าวิ่งลงจากเรือนแค่นั้นก็พอส่วนพวกเองรักกันนอนพวกที่เหลือดูไฟอย่าให้หมดเด็ดขาดราวๆตี 2เสียงเรืออย่างแผ่วเบาก็ดังขึ้นให้ผมและลุงทองได้ยินน้าเหมที่เพิ่งตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้าจิตเมียของแกภาวะเยือกกระซิบแผ่วๆมันมาแล้วลุงมันมาแล้วข้ารู้แล้วใจเย็นๆเดี๋ยวกุมารจัดการเองแกไม่ต้องห่วงแกบอกพร้อมชี้มือไปที่ลานดินที่ห่างจากกองไฟและที่ตรงนั้นเด็กชายคนหนึ่งอายุราวๆ6-7 ขวบกำลังนั่งอยู่บนก้อนหินเตี้ยๆอย่างสบายอารมณ์โดยไม่รู้ว่าบัดนี้พญามัจจุราชได้คืบคลานมาใกล้จะถึงตัวเต็มทนและฉับพลันนั่นเองยามเงียบกริบและโหดร้ายร่างของงูยักษ์ขนาดน้องๆต้นมะพร้าวก็ค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาให้เห็นในท่ามกลางแสงจากกองไฟและมันก็มี2 ตัวอยู่ใกล้ๆกันมันชูคอดูทีท่าอยู่สักพักแล้วมันก็ฉกกัดเข้าไปที่ร่างของเด็กนั่นทันทีโดยที่งูยักษ์อีกตัวกลับอ้อมไปดักอีกทางกันหลบหนีแล้วสิ่งที่งูพยาบาทตัวนั้นไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นโดยที่มันเองก็งงร่างของเด็กที่นั่งอยู่ณที่ตรงนั้นกลับหายแวบไปอย่างกระทันหันและนั่นมันก็ฉกเข้าใส่เต็มแรงโดนเข้าที่งูอีกตัวหนึ่งที่อ้อมมาทางด้านหลังพอดีมันโดนเข้าที่ลำคองูตัวนั้นอย่างจังและถนัดทนีเสียงร้องประหลาดอย่างเจ็บปวดมันขึ้นจากงูตัวที่โดนฉกและมันก็คงไม่เข้าใจว่าทำไมคู่ของมันถึงทำร้ายมันแต่โดยสัญชาตญาณของสัตว์เลือดเย็นเมื่อมันตั้งหลักได้มันก็หันกลับไปพันรัดและฉกกัดใส่คู่ของมันทันทีอย่างโกรธแค้นนัดฟัดกันเองแล้วโว้ยลุงทองบอกและพวกที่นอนอยู่ต่างก็ตื่นขึ้นหมดแล้วและมองดูเหตุการณ์ที่ด้านหน้ากระท่อมอย่างตื่นเต้นและสยดสยองตื่นกลัวพวกเราใครมีปืนระดมยิงไปที่หัวของมันทั้ง2 ตัวนะยิงให้เข้าปากยิ่งดีเอาละพอข้าให้สัญญาณก็ยิงเลยยิงที่ปากกับหัวเท่านั้นแกสั่งและจากนั้นเสียงตูมๆก็ระเบิดขึ้นจากปืนลูกซองบ้างปืนแก๊ปบ้างดังสนั่นก้องไปทั้งราวป่าในยามดึกคืนนั้นนั่นเอง4 คนยิงกันอย่างไม่ให้มันตั้งตัวและหนีได้พวกเขายิงและยิงถ้านับดูแล้วร่วม50-60 นัดโดยทีเดียวที่สลับกันยิงเอาละหยุดจุดพอแล้วลุงทองตะโกนในภาพที่ทุกคนเห็นก็คืองูหลามยักษ์2 ตัวนอนกายพาดกันตายสนิททั้ง2 ตัวแต่หางของมันยังคงสั่นกระดิกตลอดเวลาตายแน่หรือน้าเหมถามอย่างหวั่นๆก็ไปดูด้วยกันนี่แหละหัวเล็กขนาดนั้นไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงโดนลูกโดดกลับไปเต็มไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดแล้วไหนที่มันกัดกันอีกมันก็จะตายกันอยู่แล้วลุงทองบอกพร้อมกับเดินนำตรงไปยังซากงูพยาบาท2 ตัวพวกเราช่วยน้าเหมกับบ่าวแก้วจัดการซากงูและตรวจดูรอบๆภูเขาที่แกมาบุกเบิกจนแน่ใจว่าไม่มีสัตว์อันตรายหลงเหลืออยู่อีกยิ่งวางใจ
และก็เดินทางกลับออกมาจากป่าแห่งเขาชุมจันทร์โดยพวกเขา4 คนก็กลับออกมาด้วยเพื่อที่จะหาซื้อเสบียงและเยี่ยมลูกๆและจะกลับเข้าไปใหม่พร้อมกับพวกผมด้วยเพื่อที่จะเริ่มบุกเบิกหากล้างถางพงในอีก15 วันข้างหน้ารอบนี้พวกเราจะไปกันนับ10 ครอบครัวเพื่อไปตั้งหมู่บ้านใหม่เพราะดูทำเลแล้วที่ตรงนั้นมันเหมาะจะทำมาหากินเหลือเกินน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แต่ลุงทองนั้นไม่ได้ไปด้วยแกต้องคอยบัญชาการอยู่ที่หมู่บ้านใหญ่คอยเป็นคนส่งกำลังบำรุงและคุมลูกบ้านทางนี้ค่อยๆทำถนนทำทางเล็กๆให้พวกรถราพอวิ่งเข้าไปได้จะได้สะดวกซึ่งก็คงต้องใช้เวลานับแรมปีแลกกับการบุกเบิกที่ซึ่งต้องทำเผื่อแกด้วย50 ไร่เหตุการณ์ร้ายๆได้ผ่านพ้นไปน้าเหมกับบ่าวแก้วรักและรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณพวกเราอย่างที่สุดถึงแม้ว่าพวกเราจะบอกกับแกอยู่เสมอว่าไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกได้ก่อกินใจของพวกเขาไปสักแล้ววันเวลาผ่านไปตอนนี้เขาชุมจันทร์ได้เจริญและคึกคักขึ้นเรื่อยๆมีพวกบุกเบิกและแสวงโชคเข้ามาตลอดเวลาจนต้องมีผู้ใหญ่บ้านและผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของที่นี่มีคนเข้ามาอยู่ร่วม200-300 คนแล้วและถนนก็พอใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้าหน้าฝนแล้วก็คงจะลำบากหน่อยถ้าเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเอาโซ่ที่ทำเป็นพิเศษพันล้อไว้เพราะต้องลุยโคลนออกไปทางด้านนอกเพื่อซื้อเสบียงและสิ่งจำเป็นไม่มีใครรู้เรื่องหมูยักษ์นอกจากพวกเราทั้งหมด8 คนเพราะเราไม่อยากให้ใครขวัญเสียและบนไหล่เขาตอนนี้ดอกกาแฟของน้าเหมก็ได้บานสะพรั่งขาวโพลนและส่งกลิ่นหอมเย็นไปทั้งภูเขาทุกคนบุกเบิกที่ทางกันอย่างมีความสุขไม่มีใครทะเลาะเบาะแว้งกันและตอนนี้ผมและเพื่อนบ้านก็คือบาวีและหลวงแดงกำลังเตรียมที่ชายป่าสวยๆไว้เพื่อที่จะสร้างสำนักสงฆ์และเมื่อเสร็จแล้วเราจะนิมนต์พระที่ปฏิบัติดีๆสักรูปมาอยู่ประจำณสถานที่แห่งนี้และสำนักแห่งนี้คงจะมีชื่อว่าสำนักสงฆ์เขาชุมจันทร์นั่นเองจบบริบูรณ์